สวัสดีผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหัศจรรย์แห่งกรรมมิราเคิลดีดพุทธศาสนากล่าวว่าการนอกใจคู่ครองเป็นเรื่องผิดศีลธรรมข้อ3ประพฤติผิดในกามการนอกใจคู่ครองเกิดจากกิเลสที่ไม่พึงพอใจในคู่ครองของตนจึงนำไปสู่การเกี่ยวข้องกับชายหรือหญิงอื่นหากสามารถควบคุมกิเลสและความถูกต้องในการดำเนินชีวิตคู่ปัญหาการนอกใจก็จะไม่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันนี้จำนวนมากทำให้เกิดปัญหาครอบครัวแตกแยกเด็กมีปัญหาขาดความอบอุ่นขาดความรักจากพ่อแม่ไม่อบรมสั่งสอนคุณธรรมขั้นพื้นฐานของความเป็นมนุษย์ให้รู้จักผิดชอบชั่วดีไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้อื่นการนอกใจคู่ครองมีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลมีทั้งในกรณีที่ฝ่ายหญิงเป็นฝ่ายนอกใจคู่ครองวิ่งหาชายอื่นก่อนและก็มีฝ่ายชายเป็นผู้นอกใจคู่ครองของตนวิ่งเข้าหาหญิงอื่นก่อนสาเหตุการนอกใจในคู่ครอง 1. ไม่รู้จักพอไม่พึงพอใจในคู่ครองของตนแม้ว่าคู่ครองของตนจะสวยหรือหล่อมากแค่ไหนก็ตามหรืออีกกรณีหนึ่งคู่ครองของตนไม่สามารถตอบสนองความต้องการทางกามารมณ์ของตนได้ 2. ไปพึงพอใจอยากได้ทรัพย์ของผู้อื่นเห็นคู่ครองคนอื่นร่ำรวยสุขสบายตนเองอยากสบายบ้างจึงวางแผนแย่งชิงคู่ครองคนอื่นมาเป็นของตนเพื่อจะได้ครอบครองทรัพย์ของคนอื่นให้ตนเองสุขสบายบ้างซึ่งส่วนมากก็แย่งชิงมาได้แค่ชั่วคราวสุดท้ายสูญเสียทุกอย่างทั้งคู่ครองเดิมและคู่ครองใหม่เนื่องจากท่าแท้ของฝ่ายไปแย่งชิงเข้ามาไร้คุณธรรมอย่างไรก็จะแสดงออกมาทำให้ไม่มีใครต้องการคนไร้คุณธรรมมาอยู่เคียงข้างกายพุทธธรรมกล่าวถึงการแก้ไขปัญหาการนอกใจคู่ครอง 1. ต้องมีศีล 5เว้นจากการฆ่าสัตว์และชีวิตผู้อื่นยังรวมหมายถึงการไม่ทำร้ายทางกายวาจาและใจที่นอกใจคู่ครองของตนเป็นการทำร้ายจิตใจคู่ครองให้เกิดความแค้นความเสียใจเว้นจากการลักทรัพย์ที่มีเจ้าของที่เป็นสิทธิโดยชอบธรรมของผู้อื่นเว้นจากการประพฤติผิดในกามไม่ว่าจะเป็นฝ่ายสามีหรือภรรยาไปมีสัมพันธ์กับหญิงชายอื่นที่ไม่ใช่คู่ครองของตนเว้นจากการโกหกเพราะเมื่อมีการนอกใจคู่ครองตนย่อมหาข้อแก้ตัวไม่ยอมรับผิดเพราะยอมรับความจริงที่ตนทำผิดต่อคู่ครองของตนเองไม่ได้จึงต้องโกหกต่างๆนานาเว้นจากการดื่มของมึนเมาเสพยาเสพติดเพราะทำให้ขาดสติความรู้สึกดีชั่วเผลอทำตามอารมณ์ฝ่ายต่ำนอกใจคู่ครองตน 2. ต้องมีธรรมะ4ข้อในการครองเรือนมีศรัทธาเสมอกันมีศีลเสมอกันมีน้ำใจการเสียสละเสมอกันมีสติปัญญาเสมอกันหมายถึงรู้เหตุและผลรู้ดีและชั่ว 3. ต้องมีอิทธิบาท4เป็นเส้นทางสู่ความสำเร็จความพึงพอใจรักมีความสุขและเห็นคุณค่าในสิ่งที่ตนมีความเพียรความพยายามอดทนเข้มแข็งสม่ำเสมอไม่ย่อท้อความตั้งใจมุ่งมั่นรอบคอบมีสติตั้งใจทำอะไรก็ทำให้ดีที่สุดพิจารณาไข้ควรปรับปรุงแก้ไขวางแผนพัฒนาในสิ่งที่ทำให้ดีขึ้นเรื่อยๆในการใช้ชีวิตคู่เปรียบได้กับการเดินทางผจญชีวิตใหม่เป็นเส้นทางใหม่ที่ทั้งชายและหญิงต้องสามัคคีรักใคร่ปองดองพร้อมใจกันที่จะเดินบนเส้นทางชีวิตใหม่ทั้งคู่ต้องช่วยกันประคองให้เส้นทางชีวิตคู่ประสบความสำเร็จสร้างเป็นเรื่องราวให้ลูกหลานรุ่นหลังได้ภูมิใจในสิ่งที่พ่อแม่ช่วยกันสร้างมามีเด็กสาวสวยมากใจแตกคนหนึ่งเธอสมัครใจไปเป็นโสเภณีในต่างแดนเพราะเธอคิดว่าการใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกจะมีชีวิตที่หรูหราสุขสบายเธอสร้างวิมานในอากาศโดยไม่รู้ว่านรกบนดินในซ่องโสเภณีไม่ว่าที่ไหนในโลกร้ายเหมือนกันทั้งนั้น
โดยเฉพาะเมืองนอกยิ่งโหดร้ายกว่าเมืองไทยหลายร้อยเท่าเพราะเธอพาตัวเองเดินเข้าสู่เส้นทางหญิงโสเภณีสิ่งที่เธอพบเจอคือในแต่ละวันต้องมีการรับแขกวันละ50 ถึง 100 คนต้องทำเวลากับแขกคนละไม่เกิน15 นาทีต้องออกไปที่ใหม่ให้ทันโดยจะมีแมงดาคุมอยู่หน้าห้องพาไปในแต่ละที่ต้องทำเช่นนี้ทุกวันไม่มีการหยุดลาป่วยห้ามคิดหนีด้วยห้ามมีเรื่องกับแขกเพราะถ้าแขกฟ้องพวกหญิงโสเภณีจะถูกลงโทษในหลากหลายรูปแบบที่แย่กว่ายิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉานที่เลวร้ายกว่านั้นก็คือหากใครคิดหนีจะถูกพาไปโยนทิ้งที่ภูเขาให้ตายกว่าจะมีคนมาพบศพก็ไม่สามารถพิสูจน์อัตลักษณ์ได้นี่คือชีวิตจริงของหญิงโสเภณีต่างแดนการที่จะหลุดพ้นจากซ่องนรกได้ก็มีแค่ต้องมีแขกที่มีเงินมาซื้อตัวหญิงโสเภณีออกไปเท่านั้นราคาค่าตัวขึ้นอยู่กับว่าโสเภณีคนนั้นทำกำไรให้กับซ่องมากแค่ไหนหรือใกล้จะปลดระวางแล้วพ่อแล้วแม่แล้วจึงจะยอมปล่อยตัวออกมามีโสเภณีจำนวนไม่น้อยที่หลุดออกมาจากซ่องนรกได้จะกลับตัวกลับใจเป็นคนดีเป็นภรรยาเป็นแม่ที่ดีให้กับสามีและลูกเพราะเข็ดขยะกับชีวิตในซ่องนรกมาอยู่ในสังคมใหม่ได้อย่างความภาคภูมิใจแต่ก็มีโสเภณีอีกจำนวนไม่น้อยเช่นกันที่ลืมตัวพอมาอยู่ในสังคมภายนอกมีอิสระมีสามีที่ดีมีลูกที่ดีแต่สันดานเดิมยังฝังลึกแน่นไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตนเองได้หลงไหลในการสัมสอนเล่นชู้ไม่เลือกหน้าทรยศหักหลังคู่ครองที่แสนดีรักอย่างไร้เงื่อนไขให้โอกาสครั้งแล้วครั้งเล่าก็ไม่สำนึกตัวไม่กลับตัวกลับใจสนุกในการเล่นชู้ครั้งแล้วครั้งเล่ากับคนใหม่ๆไม่ซ้ำหน้าดุจเธอคนนี้ที่เป็นเช่นนั้นทั้งที่เธอโชคดีได้สามีมีความรู้เป็นวิศวกรก่อสร้างโครงการหลายหมื่นล้านสร้างเนื้อสร้างตัวจนวัยกลางคนมีฐานะที่มั่นคงเพิ่งจะมีครอบครัวเป็นข่าวเคราะห์ร้ายของเขาที่เขาเป็นคนขยันทำงานอาจจะเป็นเพราะวิบากกรรมเก่าทำให้ชายคนนี้มาถูกใจโสเภณีคนนี้ที่สวยมากแต่สันดานเลวสมบูรณ์แบบฉบับของโสเภณีมากประสบการณ์ซึ่งเธอมาเป็นภรรยาโดยที่เขาไม่บอกให้ครอบครัวรู้เลยว่าประวัติของเธอเป็นอย่างไรเขาปิดบังไม่ให้แม่เขารู้ประวัติกลุ่มหลังของเธอก็แสดงละครได้อย่างดีเยี่ยมเป็นแม่บ้านที่แสนดีเป็นลูกสะใภ้ที่ดีเป็นแม่ที่ดีเป็นภรรยาที่ดีอยู่กันมาได้20 ปีจนชายซึ่งเป็นสามีต่างชาติเชื่อใจเธอสนิทรักเธออย่างหมดหัวใจซื่อสัตย์กับเธอคนเดียวและคิดว่าเธอคงจะซื่อสัตย์กับเขาด้วยเช่นกันเพราะต่างก็อายุมากแล้ว50-60 ปีลูกชายลูกสาวก็โตเป็นหนุ่มมีครอบครัวเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆของเขาก็เตือนเสมอว่าอย่าไว้ใจหญิงโสเภณีแค่สงบชั่วคราวเดี๋ยวก็แสดงสันดานเดิมออกมาแต่เขาไม่เชื่อในสิ่งที่เพื่อนเตือนพอแม่สามีตายเธอก็ชวนสามีให้ขายทรัพย์สมบัติทั้งหมดที่มีในต่างประเทศย้ายมาอยู่เมืองไทยเพื่อนก็เตือนให้มาเที่ยวเมืองไทยเป็นครั้งคราวแต่ให้อยู่เมืองนอกอย่ามาอยู่ถาวรที่เมืองไทยแม้จะเกษียณการทำงานแล้วชายคนนี้ก็ไม่ฟังสิ่งที่เพื่อนเตือนมาอยู่เมืองไทยพอกลับมาเมืองไทยลายสันดานเดิมของโสเภณีค่อยๆเริ่มออกแสดงออกมาเรื่อยๆจนเต็มที่ของมันก็พอดีอยู่มาได้เมืองไทยถึง14 ปีเธอเล่นชู้ไม่ซ้ำหน้าไม่รู้ใครเป็นใครหนักๆเข้าสามีต่างชาติของเธออายุก็80เข้าไปแล้วเป็นผู้ป่วยติดเตียงช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แทนที่เธอจะดูแลปฏิบัติสามีตอบแทนบุญคุณเขาที่ช่วยชุบชีวิตเธอออกมาจากซ่องนรกมาสร้างเนื้อสร้างตัวตนใหม่ให้ยืนอยู่ในสังคมได้เธอกลับนำสามีไปอยู่บ้านพักคนชราและเธอพาชู้เด็กหนุ่มมาอยู่ในบ้าน
ที่ซื้อโดยเงินของสามีต่างชาติชาวบ้านในหมู่บ้านเศรษฐีไม่มีใครคบเธอแม้แต่คนเดียวไม่มีใครพูดไม่มีใครทุกคนบอยคอตเธอจ่ายเงินค่าบ้านพักคนชราเดือนละ25,000ให้แก่สามีต่างชาติอยู่เขาตอมใจเสียใจที่ภรรยาที่เขารักมากที่สุดทำกับเขาได้ขนาดนี้นี่หรือคือผลตอบแทนความรักที่เขามอบให้คือการทอดทิ้งให้อยู่บ้านพักคนชรายังไม่แค่นั้นชายชู้หนุ่มบอกให้รับสามีออกมาจากบ้านพักคนชรามาจ่ายเงินเดือนที่จ่ายให้บ้านพักคนชรา25,000ให้กับชายหนุ่มชู้คนนี้จะได้และเขาจะดูแลสามีที่ป่วยติดเตียงเองยิ่งกว่าช้ำใจที่เห็นเมียตัวเองอยู่กับชู้หนุ่มในบ้านของตัวเองที่ตัวเองซื้อแถมปล่อยให้ตัวสามีเป็นแผลกดทับเน่าทั้งตัวชาวบ้านต่างสาปแช่งโสเภณีคนนี้และชายชู้ของเธอเพราะสังคมต่างจังหวัดยังคงยึดถือประเพณีธรรมที่ดีงามอยู่ทั้งหมู่บ้านต่างก็บอยคอตเธอชายหญิงคู่นี้จนถึงเวลาสิ้นสุดวิบากกรรมของชายสามีต่างชาติสิ้นลมอย่างสงบใจการที่เธอมีชีวิตสุขสบายก็เพราะได้เงินเกษียณของสามีต่างชาติเดือนละ100,000 บาทจึงทำตัวฟุ้งเฟ้ออวดรวยอยู่ได้ซื้อผู้ชายได้ย้ำหน้าไม่ให้เกียรติสามีเธอเลยพาเข้ามาอยู่บ้านเดียวกันกับสามีและชู้โดยเธอไม่อายใครด้วยนอกจากนี้เธอทำกับสามีต่างชาติผู้มีพระคุณได้อย่างสะใจมากเธอสวดศพให้สามี1 วันและเผาเลยจะได้ไม่เปลืองเงินในการจัดงานศพแต่เธอหารู้ไหมว่าเมื่อสามีต่างชาติเสียชีวิตลงแล้วเงินเกษียณ100,000 บาทก็จะสูญไปด้วยชีวิตหลังจากนี้ก็คือวิบากกรรมที่เธอต้องรับเต็มๆยังไงกรรมก็ตอบสนองให้เห็นกันในชาตินี้กล่าวถึงลูกชายลูกสาวที่อยู่ต่างประเทศพอเธอไปแจ้งว่าพ่อของเขาตายเสียชีวิตแล้วลูกๆก็บอกไม่มางานศพพ่อให้เก็บเท่ากระดูกไว้บางส่วนเมื่อไหร่ที่เขาสามารถลางานมาได้เขาจะมารับเท่ากระดูกของพ่อเขากลับประเทศเพราะเขารู้ทุกอย่างถึงพฤติกรรมของแม่ที่สัมสอนมีชู้ไม่เลือกหน้าทำกับพ่อเขาได้สารพัดเขาก็ตัดขาดการเป็นแม่ลูกกันเลยล้างผลาญเงินพ่อเขาทุกรูปแบบลูกๆบอกไม่จำเป็นไม่มาเมืองไทยอย่างแน่นอนมารับเท่ากระดูกของพ่อครั้งสุดท้ายที่จะกลับประเทศลูกๆบอกว่าไม่ต้องการเห็นหน้าชู้ของแม่ซึ่งเขารังเกียจแม่ของเขาที่ไม่ทิ้งสันดานของโสเภณีสวัสดีค่ะ